ประวัติวันวิสาขบูชาวันวิสาขบูชาเป็นวันที่สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และปรินิพพานซึ่งเกิดขึ้นในวันและเดือนเดียวกันคือในวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำเดือน6หรือเดือนเวสาขะพระจันทร์เสวยวิสาขาฤกษ์เหตุการณ์ดังกล่าวนี้ได้เกิดขึ้นมากว่า 2,500 ปีมาแล้วในห้วงระยะเวลาที่ต่างกันคือ 1. เป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติพระพุทธเจ้าพระมหาบุรุษของโลกทรงเป็นเอกบุรุษประสูติมาในโลกเพื่อบำเพ็ญประโยชน์สุขและเกื้อกูลแก่ปวงชนเป็นอันมากพระพุทธเจ้าประสูติมาเป็นแสงสว่างเป็นดวงประทีปของโลกในทางเผยแผ่พระสัจธรรมเพื่อความสงบร่มเย็นของชาวโลกอันมีประวัติว่าเมื่อพระนางสิริมหามายาพระมเหสีของพระเจ้าสุโธทนะแห่งกรุงกบิลพัสทรงพระคันแก่จวนจะประสูติพระนางได้รับพระบรมราชานุญาตจากพระสวามีให้แปรพระราชฐานไปประทับณกรุงเทวทหะซึ่งเป็นนครเดิมของพระนางเพื่อประสูติในตระกูลของพระนางตามประเพณีนิยมในสมัยนั้นขณะเสด็จแวะพักผ่อนพระอิริยาบถใต้ต้นสาระณสวนลุมพินีวันพระนางได้ประสูติพระราชโอรสณใต้ต้นสาระนั้นตรงกับวันเพ็ญเดือน6ก่อนพุทธศักราช80 ปีครั้นพระกุมารประสูติได้5 วันก็ได้ถวายพระนามว่าสิทธัตถะ 2. เป็นวันที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณและตรัสอริยสัจสี่การตรัสอริยสัจสี่คือความจริงอันประเสริฐ4 ประการของพระพุทธเจ้าเป็นการตรัสรู้อันยอดเยี่ยมไม่มีผู้เสมอเหมือนวันตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าจึงจัดเป็นวันสำคัญเพราะเป็นวันที่ให้เกิดมีพระพุทธเจ้าขึ้นในโลกชาวพุทธทั่วไปจึงเรียกวันวิสาขบูชาว่าวันพระพุทธอันมีประวัติว่าพระมหาบุรุษทรงบำเพ็ญเพียรต่อไปที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์นั้นทรงเริ่มบำเพ็ญสมาธิให้เกิดในพระทัยเรียกว่าการเข้าฌานเพื่อให้บรรลุญาณจนเวลาผ่านไปจนถึงยามต้นทรงบรรลุบุพเพนิวาสานุสติญาณคือทรงระลึกชาติในอดีตทั้งของตนเองและของผู้อื่นยาม2ทรงบรรลุจุตูปปาติญาณคือการแจ้งการเกิดและดับของสรรพสัตว์ทั้งหลายยาม3ทรงบรรลุอาสวะขยญาณคือรู้วิธีกำจัดกิเลสด้วยอริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธและมรรคได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในคืนวันเพ็ญเดือน6ซึ่งขณะนั้นพระพุทธองค์มีพระชนมายุได้35 พรรษา 3. วันที่พระพุทธเจ้าเสด็จเข้าสู่ปรินิพพานดับสังขารไม่กลับมาเกิดสร้างชาติสร้างภพอีกต่อไปการปรินิพพานของพระพุทธเจ้าก็ถือเป็นวันสำคัญของชาวพุทธทั่วโลกเพราะชาวพุทธทั่วโลกได้สูญเสียดวงประทีปของโลกเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่และครั้งสำคัญของชาวพุทธทั่วไปมีความเศร้าสลดเสียใจและอาลัยสุดจะพรรณนาอันมีประวัติว่าเมื่อพระพุทธองค์ได้ตรัสรู้
และแสดงธรรมมาเป็นเวลานานถึง45 ปีซึ่งมีพระชนมายุได้80 พรรษาได้ประทับจำพรรษาณเวลุคามใกล้เมืองเวสาลีแคว้นวัชชีในระหว่างนั้นประชวรอย่างหนักครั้นเมื่อถึงวันเพ็ญเดือน6พระพุทธองค์กับภิกษุสงฆ์ทั้งหลายก็ไปรับภัตตาหารบิณฑบาตที่บ้านนายจุนทะตามคำกราบทูลนิมนต์พระองค์เสวยสุกรมัทวะที่นายจุนทะตั้งใจทำถวายก็เกิดอาพาธลงแต่ทรงอดกั้นมุ่งเสด็จไปยังเมืองกุสินาราประทับณป่าสาละเพื่อเสด็จดับขันธปรินิพพานในราตรีนั้นได้มีปริพาชกผู้หนึ่งชื่อสุภัททะขอเข้าเฝ้าและได้อุปสมบทเป็นพระพุทธสาวกองค์สุดท้ายเมื่อถึงยามสุดท้ายของคืนนั้นพระพุทธองค์ก็ทรงประทานปัจฉิมโอวาทว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันว่าสังขารทั้งหลายย่อมมีความเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดาท่านทั้งหลายจงยังกิจทั้งปวงอันเป็นประโยชน์ของตนและประโยชน์ของผู้อื่นให้บริบูรณ์ด้วยความไม่ประมาทเถิดหลังจากนั้นก็เสด็จเข้าดับขันธปรินิพพานในราตรีเพ็ญเดือน6นั้นเหตุการณ์สำคัญทั้ง3ประการนี้เกิดขึ้นในวันและเดือนเดียวกันทางจันทรคติซึ่งนับว่าขึ้นแรมตามวิถีการโคจรของดวงจันทร์เป็นหลักในการกำหนดวันเดือนและปีที่ยังคงใช้กันมาอยู่จนถึงทุกวันนี้ควบคู่ไปกับการกำหนดวันเดือนและปีทางสุริยคติซึ่งเป็นไปตามวิถีโคจรของดวงอาทิตย์นับเป็นเรื่องอัศจรรย์ซึ่งยังไม่เคยมีการประจวบกันเช่นนี้แก่ผู้หนึ่งผู้ใดและเหตุการณ์หนึ่งเหตุการณ์ใดมาก่อนจนตราบเท่าปัจจุบันแต่ความอัศจรรย์ดังกล่าวก็ยังไม่เทียบเท่ากับการอุบัติของอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้นมาในโลกและได้ทรงประดิษฐานพระพุทธศาสนาเพื่ออนุเคราะห์โลกแก่มนุษยชาติและสัตว์โลกทั้งมวลวันวิสาขบูชาจึงนับว่าเป็นวันสำคัญสูงสุดในพระพุทธศาสนาเป็นวันที่ก่อให้เกิดพระพุทธเจ้าตรัสรู้พระธรรมและนำมาสั่งสอนแก่สรรพสัตว์และพระสงฆ์สาวกผู้สืบพระศาสนาต่อมาจนถึงปัจจุบันในวันนี้พุทธศาสนิกชนต่างพากันน้อมระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ด้วยการไปชุมนุมตามอารามต่างๆเพื่อทำการบูชาปูชนียวัตถุอันได้แก่พระเจดีย์หรือพระพุทธปฏิมาที่เป็นประธานในพระอุโบสถอย่างใดอย่างหนึ่งด้วยเครื่องบูชามีดอกไม้ธูปเทียนเป็นต้นเริ่มต้นด้วยการสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยด้วยบทสวดมนต์ตามลำดับดังนี้คือบทสรรเสริญพระพุทธคุณด้วยบทอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธจนถึงพุทโธภควาติบทสรรเสริญพระธรรมคุณด้วยบทสวากขาโตภควตาธัมโมจนถึงวินโยหีติบทสรรเสริญพระสังฆคุณด้วยบทสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆจนถึงโลกสาติจากนั้นก็จะกระทำประทักษิณหรือที่เรียกกันว่าเวียนเทียนรอบพระธาตุเจดีย์หรือพระพุทธปฏิมาในพระอุโบสถด้วยการเดินเวียนขวา3 รอบ
รอบแรกจะสวดบทสรรเสริญพระพุทธคุณรอบที่สองจะสวดบทสรรเสริญพระธรรมคุณและรอบที่สามสวดบทสรรเสริญพระสังฆคุณเมื่อครบ3 รอบแล้วจึงนำดอกไม้ธูปเทียนไปบูชาพระธาตุเจดีย์หรือพระพุทธรูปในพระอุโบสถณที่บูชาอันควรเป็นอันเสร็จพิธีเวียนเทียนจากนั้นก็จะมีการแสดงพระธรรมเทศนาในพระอุโบสถซึ่งปกติจะมีเทศน์ปฐมสมโภชซึ่งเป็นพระพุทธประวัติตั้งแต่ประสูติตรัสรู้และปรินิพพานพิธีเริ่มตั้งแต่ประชุมฟังพระธรรมวัดสวดมนต์แล้วจึงฟังเทศน์ซึ่งจะมีไปตลอดรุ่งวันวิสาขบูชาจึงเป็นวันที่พุทธศาสนิกชนได้บำเพ็ญประโยชน์ตนและสืบต่อพระพุทธศาสนาให้ดำรงคงอยู่อย่างถูกต้องตรงทางเพื่อประโยชน์สุขของตนเองและของผู้อื่นตลอดชั่วกาลนานที่เราเรียกว่าวันวิสาขบูชานั้นเพราะเป็นวันตรงกับวันเพ็ญวันกลางเดือนพระจันทร์เต็มดวงเดือนวิสาขบูชาซึ่งตรงกับเดือน6ของไทยวันกลางเดือน6เป็นวันพระจันทร์เสวยวิสาขาฤกษ์ชาวพุทธทั่วโลกจึงประกอบพิธีสักการะบูชาการประกอบพิธีในวันวิสาขบูชาแบ่งออกเป็น3 พิธีคือ 1. พิธีหลวงพระราชพิธี 2. พิธีลาภพิธีของประชาชนทั่วไป 3. พิธีของพระสงฆ์คือพิธีที่พระสงฆ์ประกอบศาสนกิจเนื่องในวันสำคัญวันนี้การประกอบพิธีและบทสวดมนต์ในวันวิสาขบูชาก็ปฏิบัติเช่นเดียวกับการประกอบพิธีในวันมาฆบูชา